านีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย Passengers for National Stadium Please alight and change trains คือตอนที่อัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาคุมการสื่อสารบนรถไฟฟ้าเนี่ยมานั่งคุมเลย